ครับ พี่สายฟ้าต้องออกแรงด้วยมันน้ำหนักมันไม่เท่ากัน อายุพี่สายกดตัวเองลงเอ้ยไม่มีวันนั้นแล้วล่ะพี่สายเอ้ย